สวัสดีครับผมเดียวครับผมพี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกียร์ทอครับวันนี้มีความภาคภูมิใจของเราชาวประเทศไทยทั้งหลายนะครับเรามีกีตาร์ฮีโร่ระดับโลกชาวไทยจริงเรามีกีตาร์ฮีโร่เราหลายท่านนะที่แบบว่าส่งออกใช่ไหมใช่อันนี้คือท่านที่เหมือนกับว่าร้อนแรงที่สุดตอนนี้ก็จริงก็เริ่มมาจากเอาง่ายๆจากคนแรกๆเลยเนี่ยก็อย่างอาจารย์แจ็คอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็มาพี่โอโอลานเนี่ยที่มีซิกเนเจอร์กันต่างประเทศอาจารย์ป๊อปวรวิทย์ครับผมมีซิกเนเจอร์กันต่างประเทศเหมือนกันใช่ที่ออกไปลุยตลาดเมืองนอกเป็นซิกเนเจอร์ของคุณแจ็คธรรมรัตน์ครับแต่ว่าผลิตโดยคนไทยใช่มันเป็นสปริงครับซึ่งอาจารย์แจ็คเราอย่างที่ทราบเพราะว่าอาจารย์เราเนี่ยชอบลองทดลองมากเลยกับการโมดิฟายใช่แล้วก็ด้วยความที่แกลองมาเยอะครับลองของระดับโลกมาเยอะผมเชื่อว่าถ้ามันไม่ดีจริงอ่ะแกไม่ให้เอาชื่อตัวเองใส่ใช่ก็เลยมาเป็นเทอร์โมไดนามิกนะครับเทอร์โมไดนามิกสปริงนะครับเทอร์โมไดนามิกแจ็คธรรมรัตน์สปริงนี่ชื่อเต็มๆนะครับไหนทีดิเทอร์โมไดนามิกแจ็คธรรมรัตน์สปริงนะครับสปริงก็คือเป็นสปริงสำหรับกีตาร์นะครับที่ว่าเขาเรียกว่าคงทำมาสำหรับตอบโจทย์ที่สิ่งที่อาจารย์แจ็คธรรมรัตน์เขาต้องการซึ่งจริงๆเนี่ยสปริงเนี่ยธรรมดาถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ใจเนี่ยเราจะไม่เจอเลยว่ามันมีผลต่อเสียงธรรมดาเราจะมองไปที่สายใช่ไหมพี่แต่ทีนี้มันแบบว่าแต่นี่เนี่ยแหละตัวเด่นเลยคือคิดง่ายๆครับสายกีตาร์สั่นใช่ไหมพี่สั่นเสร็จสั่นมาฝั่งหนึ่งผ่านนัดลงมาที่คอเข้ามาที่ตัวอีกด้านหนึ่งสายพาดกับบริดตัวแซดเดิลสั่นผ่านแซดเดิลสั่นผ่านตัวบล็อกที่เราสายมันขึงลงมาใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นก็จะสั่นผ่านสปริงแล้วก็เข้ามาที่ตัวเหมือนกันคือด้านหลังของปิกอัพเป็นสปริงเพราะฉะนั้นเสียงที่สั่นสะเทือนมันก็ต้องสั่นสะเทือนผ่านสปริงนะครับซึ่งผมว่ามันเป็นทฤษฎีเดียวกับพวกสปริงรีเวิร์บที่อยู่ในแอมป์ครับคือเสียงสปริงรีเวิร์บเป็นยังไงมันจะมีเสียงแบบนั้นน่ะอยู่ในกีตาร์ที่เป็นเทรโมโลยูนิตเป็นคันโยกแบบเนี้ยที่ใช้สปริงก็พวกแบบว่าเอายกตัวอย่างชื่อแบบไอเบนเดสอย่างเงี้ยเฟนเดอร์เซอร์อะไรก็ตาม ESP เซอร์ที่มีคันโยกนะครับก็จะคือสปริงมีผลกับเสียงถ้าใครเคยโมก็จะรู้ว่ามันมีแบบเปลี่ยนก็รู้ครับเปลี่ยนแต่ว่าถ้าเกิดไปลองของคนอื่นจะไม่รู้แต่ถ้าของเราเองเนี่ยวันนี้เปลี่ยนปุ๊บมันจะเริ่มรู้มันจะทีนี้ในเนี้ยเทอร์โมไดนามิกเนี่ยเขาบอกคุณสมบัติไว้ว่าบาลานซ์โทนนั่นคือโทนเสียงมันบาลานซ์ขึ้นนะครับแบบปิกอัพซิงฮัมซิงฮัมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเด่นแบบมากไปกว่ากันบางทีเท่าที่ผมไปดูในข้อมูลในทางผู้ผลิตนะครับเขาบอกว่าบางทีพอเราใช้ซิงฮัมเนี่ยตัวเน็กซิงก็คอยตัวบริดทำแบ็กกิ้งตัวหลังมันจะคมกว่าเยอะไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้โทนระหว่างบริดกับเน็กเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากขึ้นไม่เกี่ยวกับความดังนะเอาเรื่องโทนเสียงความดังนี่อยู่ที่ตั้ง balance pick up นะครับแล้วเขาบอกว่า providing a better sensation นี่สนุกขึ้นคือมันตอบสนองความรู้สึกดีขึ้นต่อมาครับ clearer note and dynamic นี่ก็คือโน้ตสะอาดขึ้นตอบสนองต่อ dynamic ได้ดีขึ้นนะครับข้อสุดท้ายคือ enable rhythm guitar lift to be played effectively ก็คือเล่นลิฟต์กับริทึมอะไรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือ4ข้อที่เขาบอกมาแล้วก็ต้องบอกว่าแล้วตัวเนื้อเหล็กที่เอามาทำตัวสปริงตัวนี้ผ่านมาเป็นเนื้อเหล็กที่ผ่านมาตรฐานของ ASTM International มันเป็นเหมือนมาตรฐานที่เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเป็นของอเมริกาตอนนี้คือได้รับการยอมรับในระดับโลกแล้วว่าเขาจะใส่ใจเรื่องวัสดุที่เอามาทำนะครับก็เนื้อเหล็กผ่านมาตรฐานแล้วก็ขึ้นรูปด้วย CNC เพราะฉะนั้นนิ่งแน่นอนนะครับแล้วก็มันมาตรฐาน ISO 9001นะครับก็เท่าที่ผมเข้าใจมาท่านผู้ผลิตเนี่ยก็คือจบทางสายวิศวะมาเลยนะครับออกแบบค่าพวกนี้สามารถคำนวณค่าที่ต้องการจากตัวสปริงก็ต้องออกเป็น K กี่ K ใช่ K เนี่ยมันK คือค่าแรงของสปริงใช่ไหมครับทีนี้ผมเข้าไปดูเนี่ยเขาบอกว่านอกจากมันจะเรื่องความยืดหยุ่นของสปริงคือตัวนี้เนี่ยสปริงเนี่ยมันจะแข็งน้อยกว่าสปริงมาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นเราสามารถใส่5ตัวได้โดยที่มันยังนิ่มอยู่ไม่แข็งเกินไปนะครับแต่ว่าเราได้เสียงเหมือน5ตัวคือธรรมดาเนี่ยบางคนแบบ5ตัวแล้วแบบแข็งเป๊ะเลยใช่ไหมไม่ได้อาจจะต้องไขบิดติดไปเลยคันโยกแข็งโยกไม่ลงอะไรครับตัวนี้ก็ใส่5ตัวได้นะครับ4 ถึง 5ตัวเนี่ยมันจะทำให้โทนเริ่มมีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งตามข้างหลังเนี่ยเขาจะมีวิธีบอกเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆนะครับว่าใส่แบบไหนได้บ้างใครอยากทดลองกันดูไอเรื่องค่าของ K ของสปริงเนี่ยครับจริงๆเนี่ยมันสามารถเอาค่า K คำนวณกับมวลน้ำหนักคือมวลของมันมวลของมันตัวสปริงแล้วบวกลบคูณหารกันออกมาเนี่ยมันจะได้ค่าความถี่ธรรมชาติหรือ natural frequency ของสปริงตัวนั้นได้เพราะฉะนั้นมันคำนวณได้ขนาดที่ว่า
เรารู้อยู่แล้วว่ากีตาร์เราอะจูนแถว E หรือ E flat หรืออะไรเงี้ยมันคงจะมีความถี่บางค่าที่มันจะไปลดการสั่นพ้องการเรโซแนนซ์ที่กีตาร์บางค่าที่จะไปเสริมเพราะถ้าเขาคำนวณได้ขนาดนี้ครับผลิตด้วยมาตรฐานที่ควบคุมได้ทุกอย่างมี CNC นะครับพอถ้าสามารถคำนวณหาค่าความถี่ธรรมชาติที่ต้องการจากสปริงได้เนี่ยพอใส่เข้าไปมันก็สามารถที่จะไปสั่นสะเทือนสั่นพ้องกับไอเสียงความถี่ที่เราต้องการในกีตาร์ได้ด้วยเหมือนกัน โอเค นะครับ เยี่ยม ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองกันยังไงก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนให้ฟังกันเราจะมีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นคันเขาเรียกว่าสปริงเดิมๆอ่ะแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ฟังกันเดี๋ยวขอเวลาเซตอุปกรณ์สักครู่ครับโอเคตอนนี้เราเซตอัพเรียบร้อยแล้วอันนี้คือพีทกำลังจะลองเป็นจากกีตาร์เดิมๆใช่อันนี้เดิมๆคือสปริงเดิมๆใช่นี่คือสปริงเดิมๆ3ตัวมานะครับก็กีตาร์เป็นซิงเกิลคอย3ตัวเดี๋ยวลองให้ฟังเอาสักบริดกับเน็กกับบริดแล้วกันนะครับอันนี้เน็กก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะมีเสียงแตกนะครับเสียงแตกก็เหมือนเดิมเน็กกับบิดเนาะทีนี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสปริงสักครู่โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พีทเปลี่ยนไปเป็น3ตัวเหมือนตะกี้นี้นะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใส่3ตัวเซตอัพเหมือนเดิมก็คือ3ตัวเอียงเข้าหาลองเสียงไหมลองเสียงนี่เสียงคลีนครับเหมือนเดิมแอมป์ปรับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงแตกกันนะครับพี่ผมรู้สึกเสียงสะอาดขึ้นคมขึ้นใช่ทีนี้อันนี้ใส่3ใช่ไหมครับทีนี้ลอง5โอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับโอเคตอนนี้พีทเปลี่ยนมาเป็น5แล้วนะครับไม่ใช่ผมนะครับเราช่วยกันแงะเข้าไปเมื่อกี้นะครับเราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงแต่สปริงนิ่มจริงเพราะว่าบางยังพอจะเอามือดึงได้แต่พอแน่นๆต้องใช้ไขควงช่วยละนะครับลองเหมือนเดิมครับเดี๋ยวลองคลีนเน็กกับบิดนะครับอันนี้เป็นเน็กก่อน
ก็เปลี่ยนขึ้นนะหนาขึ้นแล้วมันก็ กลางเยอะ กลางขึ้นมาเยอะ พุ่งขึ้นนะครั ใช่ ก็ประมาณนี้ครับ นั่นก็คือการทดลอง ครับ ทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เราลอง กับตัวนี้ ใช่ไหม ตัวนี้มันเป็นกีตาร์วินเทจเก่า นะครับ ใช่ไหม ซิลเวอร์ เนี่ย สตาร์ ซิลเวอร์สตาร์ โอเคนะครับ เป็นพี่ชาย ก็ต้องเรียกว่าคือเป็นกีตาร์ใส่5ตัวนะครับ แล้วก็ที่ผมส่วนตัวผมนะชอบ3ตัวเพราะว่าความเป็นเหมือนซิงเกิลคอย มันเพิ่งปังหน่อยนะครับแต่ทีนี้เท่าที่คุยกับหลายๆคนที่ลองมาเนี่ย ใช่ เขาบอกว่ากีตาร์แต่ละตัวบางครั้งตอบสนองไม่เหมือนกัน ใช่ต้องไปทดลองว่าจะ3หรือ4หรือ5หรืออะไร ใช่แล้วก็ ทีนี้มาตัวนี้ตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่งคือทางผู้ผลิตเนี่ยส่งมาให้เรา ใช่ หลายชุดให้เราลองนะครับผมก็ลองกับตัวอันนี้ Ibanez RG550 นะครับปี87ตอนแรกมันมีเทรโมโนอยู่แล้วก็สปริง3ตัวผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็นสปริง4ตัวเทอร์โมไดนามิก4ตัวผลที่ได้คือฟิลเล่นนะครับปกติ Ibanez เนี่ยผมรู้สึกว่าควรจะใส่สายเบอร์9ที่เป็นตระกูลพวก RG หรืออะไรเงี้ยมันจะรู้สึกไม่ฝืนธรรมชาติของกีตาร์ใส่10มันจะรู้สึกทรมานกีตาร์ไปหน่อยแต่ผมโดยส่วนตัวผมเล่นเบอร์10แล้วผมดีดแรงพอ9ผมจะเล่นไม่ค่อยมีความสุขมันจะย้วยไปหน่อยพอผมใส่เปลี่ยนสปริงเป็นไอเนี่ยครับ4ตัวผมรู้สึกว่าสายมันเด้งขึ้นสายมันสู้มือขึ้นนะครับแล้วก็เสียงหัวโน้ตใหญ่ขึ้นฟีลเล่นสนุกขึ้นสายมันสู้มือขึ้นแล้ว4ตัวแต่คันโยกยังนิ่มเหมือนเดิมคือพีโยกทีนี่มันจะลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ไหมจับปุ๊บเนี่ยมันจะลอยขึ้นมากระแทกเขานี่เลยใช่ไหมอ๋อไม่ถึงขนาดนั้นพี่ยังมีแรงตึงนะแต่ว่าคือใส่4ตัวกับ Ibanez เบอร์9ที่ผมเจอกับตัวคืออันนี้ความรู้สึกที่เราเล่นแหละเพราะว่าท่านผู้ชมคงไม่ได้มาจับกีตาร์ตัวนี้ก่อนกันแล้วใช่ไหมครับเสียงเมื่อกี้เราให้ฟังได้ความรู้สึกคืออย่างที่บอกสายเบอร์9มันสู้มือขึ้นนะครับถ้าอยากให้นิ่มเหมือนเดิมเข้าใจว่าใส่3ตัวคงนิ่มเหมือนเดิมเหมือนเบอร์9โดนผมพอใส่4ตัวเนี่ยมันสู้มือขึ้นซึ่งปกติถ้าIbanezใส่คันโยกสปริง5ตัวบางทีตูดจมดึงไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าช่วยได้แล้วก็เสียงโน้ตตัวเนี้ยก่อนลองที่เหมือนคล้ายๆเมื่อกี้ครับแต่ว่าเราเทสก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าหัวโน้ตเนี่ยใหญ่ขึ้นกระชับขึ้นนะครับทีนี้ผมเข้าใจว่าต้องลองเพราะว่ากีตาร์แต่ละตัวอาจจะตอบสนองไม่เหมือนกันแล้วถ้าท่านผู้ชมสนใจล่ะพีทติดต่อได้เลยครับที่เป็นเพจของ Thermodynamic Spring นะครับหรือเบอร์โทรข้างล่างก็ได้ใช่ไหมใช่ครับก็เดี๋ยวเราลงที่ทางช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับแล้วก็เท่าที่ผมทราบราคาก็เป็นราคาที่เหมือนซื้อมาลองได้ไม่ได้แบบก็สนุกสนานดีทำโดยที่สำคัญคือทำโดยคนไทยนะครับใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือคุณแจ็คธรรมรัตน์เนี่ยลองมาเยอะครับถ้าเขาคิดว่ามันไม่โอเคเขาคงไม่กล้าเอาชื่อตัวเองใส่ลงไปมาป่าชื่อด้วยอาจารย์แจ็คเราเนี่ยนะครับก็ยังไงถ้าสนใจลองติดต่อไปตลอดกันได้ครับก็มีวิดีโอให้ข้อมูลอยู่ในเพจเขาเราเข้าไปดูนะครับวันนี้ผมกับพี่เดียวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ